คือแบ่งเป็น3กรณีถ้าไม่รู้ถ้ารู้ซิกมานะคะก็ใช้สูตรแรกเนี่ยตัวไซติแซดไม่รู้ซิกมา n ตั้งแต่30สูตรที่2ก็ยังคงเป็นตัวไซติแซดนะคะแต่เมื่อเราไม่รู้ซิกมาก็ใช้ s แทนอันนี้ไม่รู้ซิกมา n น้อยกว่า30จะเป็นตัวไซติ t สูตรเหมือนสูตรที่2แต่ว่ามันจะมีการแจกแจงแบบ t นะคะสูตรตรงนี้ส่วนการทดสอบสัดส่วนมีสูตรเดียวตัวไซติแซดเหมือนกันนะคะเท่ากับ p ลบพาย0หารสแควร์รูทพาย0คูณ1ลบพาย0หาร n อันที่เห็นห้อยด้วย0ทั้งหลายมี0พาย0คือค่าที่เราสงสัยอยากทดสอบนะคะเป็นค่าที่อยู่ในประโยคของประชากรนะคะส่วนทดสอบเกี่ยวกับความแปรปรวนของประชากรตัวไซติคือตัวไคสแควร์เท่ากับn ลบ1คูณ s กำลัง2หารซิกมา0กำลัง2หารซิกมา0กำลัง2ก็คือค่าที่เราสงสัยอยากทดสอบนะคะให้เทคนิคการวิเคราะห์โจทย์การทดสอบสมมติฐานไว้ว่าไงคะหาประโยคที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่างประโยคที่เกี่ยวข้องกับประชากรนะคะประโยคที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่างก็อาจจะเจอคำว่าสุ่มตัวอย่างหรือไม่มีคำนี้เราก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าส่วนหนึ่งของประชากรก็คือตัวอย่างนะคะในประโยคของตัวอย่างสัญลักษณ์ก็เป็นตัวเลข n x bar s หรือให้ s กำลัง2มานะคะส่วนประโยคที่เกี่ยวข้องกับประชากรเป็นไงคะเป็นประโยคที่เป็นความเชื่อเป็นข้อสงสัยเป็นสิ่งที่เราอยากทดสอบนะคะใน s 0เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับไว้เสมอแต่ถ้ามีคำว่าไม่เกินใช้เครื่องหมายอะไรคะน้อยกว่าเท่ากับมีคำว่าอย่างน้อยมากกว่าเท่ากับนะคะส่วนใน h1 ถ้าในประโยคของประชากรมีคำว่ามากกว่าสูงกว่าเกินกว่าก็ใช้เครื่องหมายมากกว่าในประโยคของประชากรมีคำว่าต่ำกว่าน้อยกว่าเร็วลงอย่างเงี้ยนะคะก็ใช้เครื่องหมายน้อยกว่าถ้าไม่มีคำเหล่านี้ให้ใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับถ้า h1 ใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับบริเวณปฏิเสธอยู่ไหนคะ2หาง2ข้างอัลฟาต้องหาร2แบ่งขึ้นไป2ข้างนี้นะคะถ้า h1 ใช้เครื่องหมายน้อยกว่าเห็นหัวชี้มาซ้ายไหมก็บริเวณปฏิเสธอยู่หางซ้ายนะคะใช้เครื่องหมายมากกว่าบริเวณปฏิเสธก็อยู่หางขวานะคะส่วนการทดสอบไคสแควร์ที่เราเรียนวันนี้นะคะก็มี2เรื่องใช่ไหมก็คือการทดสอบภาวะสารูปสนิทดี Goodness of fit test S0 ก็ตั้งตาม E ความถี่ตามความเชื่อตามทฤษฎีตามที่คาดหวังเราคิดว่าเป็นยังไงเราก็ตั้งตามนั้นนะคะส่วน H1 ก็ตรงข้าม Degree of freedom เอาจำนวนพวกของข้อมูล-1 k -1 นะคะแล้วก็ทดสอบความเป็นอิสระของ2ตัวแปร2ตัวไหนล่ะที่อยากทดสอบความเป็นอิสระก็หาให้เจอก็มักจะอยู่ใกล้กับคำว่าขึ้นกับไม่ขึ้นกับสัมพันธ์ไม่สัมพันธ์นะคะจะอยู่ใกล้ๆคำนั้นก็ดึงมาเขียนใน S0 H O ตั้งว่าอะไรคะ O อิสระเทคนิคการจำนะคะ O อิสระส่วน H1 ก็ไม่เป็นอิสระDegree of freedom เอาจำนวนแถว-1คูณกับจำนวนหลัก-1บริเวณปฏิเสธไม่ต้องไปดูใน H1 เหมือนที่เราทดสอบมิวพายซิกมากำลัง2บริเวณปฏิเสธสมมติฐาน S0 สำหรับการทดสอบไคสแควร์อยู่ด้านขวาด้านเดียวพื้นที่ตรงนี้เท่ากับอัลฟาอันนี้ก็ทั้งหมดที่เราเรียนเพราะในเรื่องการประมาณค่าการทดสอบสมมติฐานทดสอบไคสแควร์แบบนี้นะคะขั้นตอนการคำนวณตายตัวไม่มีอะไรเพียงแต่เราจะต้องฝึกวิเคราะห์โจทย์วิธีการคำนวณถ้าจะให้จำได้เราต้องทำแบบฝึกหัดเยอะ 1เรื่องก็หามาทำอย่างน้อย2ข้อขึ้นไปใครความจำไม่ดีก็เป็นไงคะก็เพิ่มจำนวนข้อให้เยอะขึ้นเพราะวิธีการคำนวณต้องจำเองนะคะ
สูตรต่างๆให้มาหมดมันจะจำวิธีการคำนวณได้ต้องทำแบบฝึกหัดเยอะๆส่วนการวิเคราะห์โจทย์จันก็ให้เทคนิคการวิเคราะห์ไปแล้วแล้วก็วิเคราะห์ตามที่จันให้ไปนะคะวันใครทำแบบฝึกหัดเยอะๆใน3เรื่องนี้เท่าที่ผ่านมาจะพบว่ามักได้คะแนนเต็มนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ค่อยได้ทำแบบฝึกหัดเพื่อนเขาก็จะทิ้งห่างตรงนี้ไปเยอะนะคะอันที่ใครได้คะแนนน้อยก็พยายามเล็งหัวข้อการประมาณค่าไว้นะคะการทดสอบสมมติฐานทดสอบไคสแควร์ตรงนี้แบบฝึกหัดในหนังสือก็ส่งวันสอบเอาเท่าที่ได้นะคะมันต้องมาส่งเลยนะคะเดี๋ยวจันตรวจไม่ทันแล้วก็ฝึกปฏิบัติที่เหลือก็ส่งวันสอบด้วยฝึกปฏิบัติสัปดาห์ที่เหลือที่ยังไม่ได้ส่งกับแบบฝึกหัดในหนังสือส่งวันสอบก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวจันขอเช็คชื่อสอบวันไหน